ไม่ดีรัฐบาลจัดตั้งไม่ได้ไงใช่ใช่คนก็ไม่ค่อยกล้าใช้เงินเท่าไหร่มันไม่มีนายกนะอะไรครับมาที่นี่ไหมเดี๋ยวจะทุกจุดเนี่ยไปลงยูทูบเหรอครับครับผมตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้เมื่อก่อนนี้อยู่สะพานทีนี้แฟนให้ไปอยู่อีสานก็เลยไปซื้อที่ตรงนี้แหละผมไม่ได้ซื้อที่หนองงูเหลือมหมู่ 6อ่ะย้ายไปอยู่ผมย้ายอยู่4-5 เดือนขอบคุณมากครับเขาบอกว่าเขาเองเขาก็มาจากเมืองจีนนะเขาก็สอนแบบทำแบบคนจีนให้ดูเนี้ยครับก็ลองกินหนูนี่มันมั่นตอนเล็กๆนี่เหมือนว่าลุงจะเคยเห็นนะนี่คนตัวเมืองผมอยู่ตัวเมืองมาก่อนเหรอผมอยู่แถวนาสร้างอยู่วันตะโกตอนเด็กแล้วก็อยู่นาสร้างแล้วก็ย้ายมาอยู่เนี่ยพอโตซื้อบ้านแถวนี้ปลูกบ้านชอบทางไหนครับผมปลูกไว้ทางไหนปลูกเนี้ยหมู่ 6เนี้ยเลยตรงเนี้ยไปประมาณ2 กิโลครับเข้าทางโรงเรียนนี่เหรอมันวิ่งไปทางเนี้ยมันจะเลยลงน้ำแข็งไปไอ้ร้านน้ำแข็งอ่ะเจ๊อะไรนะรวมน้ำแข็งข้างในนู้นใช่ไหมเลยคันคลองไปนะไม่ถึงคลองไม่ได้หนาเลยเหรอใช่ไม่ได้หนาตีเขานั่นแหละครับสั่งติดตามน้องวุ่นวายกับใครก็เลยเงียบแต่ก็คือตรงนั้นก็เงียบแล้วอะครับผมก็อาศัยนอนดูทีวีอย่างเดียวจะยุ่งมากก็ไม่ดี
นั่น มีเปรี้ยวไหมครับ มีครับผม เอา40 บาทครับ ครับผมเนี่ยทำ2 ถุงหรือถุงเดียวครับ 2 ถุงก็ได้ครับ ครับผมตัวนี้ไม่ค่อยดีเลยมันฮะลมแรงหมายถึงฝนจะตกก็เหรอ ตรงนี้เลยไม่ต้องไปนะ แต่ไปทางอีสานที่โอ้โหตกเยอะจน แค่นั้นมันโดนเยอะนะ อีสานที่แพงไหมครับ ฮะ ที่อ่ะครับ ที่ช่วงเนี้ยเหรอ ใช่ ที่ลงไปนั่นมันยังไม่แพงเท่าไหร่แต่ตอนนี้ไร่หนึ่งก็เป็นแสนก็มี โอ้แต่ถูกกว่าที่นี่เยอะ ถูกกว่าครับ ซื้อเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะ อ่าซื้อเก็บเอาไว้ก็ไม่เสียหาย ใช่ เพราะเป็นที่เขามีตังค์นะ ใช่ เพราะว่าเงินโน้นซื้อแล้วเราปลูกอยู่ขาทิ้งได้เลย ใช่ปลูกทิ้งเอาไว้ เออ เลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรพวกนี้ได้ ได้ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ นี่นะครับดีทำให้ผมได้เข้าเลย ได้ครับ มันไม่ไปหน้าโรงงานเราก็ตกใจฮัลโหล นะ หน้าโรงงานมันตกไงอ่ะธนวัฒน์ทำไมไม่จ่าย เดี๋ยวนั่งกันวันศุกร์น่าจะไปเดี๋ยวที่นั้นลูกสาวอยู่ปทุมก็บอกว่า มันช่วงนี้การค้าขายมันก็อืด ทำอะไรครับ เขาขายของ เอาขายของเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ขายนั้นนะขายอยู่ที่บ้าน ผมขายออนไลน์ผมอย่างเงียบเลย ผมขายอยู่ที่บ้าน อืม เวลาแพ็คไปส่ง ใช่ เงียบ มันแต่ถ้าถามว่าขายได้ไหมผมขายได้สิ้นเดือน เพื่อ ใ
ผมขายพวกเครื่องเกม พวกไอทีครับ อ๋อ ก็เลยได้ทำ YouTube ลง YouTube ไป หารายได้เสริม อืม